สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับครับมื้อนี้ครับ15 FC ทางช่องครับไปตามแนวทางตัวเลขครับของปูโคราชนะครับแนวทางสูตรโบราณนะครับประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566ครับว่าปูโคราชสิได้สูตรโบราณฝากตอน FC เป็นตัวใดนะครับเพราะว่าปูบอกว่าสูตรเฮ็ดแล้วให้ฝ้าวมาเอาไปฝากตอน FC นะครับสำหรับสูตรโบราณก็ถือว่าเดินดีนะครับFC เขามาแล้วครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อ FC สิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับว่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปรอที่ตามกับตัวเลขแนวทางของปูโคราชที่วัดปูพร้อมกันเลยครับการนมัสการครับปูจะเดินพรนะค่ะFC แฟนคลับมาติดตามสูตรโบราณเฮาครับปูสูตรโบราณค่ะมาทีเดียวมาแถวเดียวกันโอ้มาแถวเดียวกันหรือบ่ถูกโอ้ประกบปูบ่ถูกเนาะปูเนาะโอ้บ่เป็นหยังค่ะถูกมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ FC เฮาก็ติดตามกันคือเก่านะคะเพราะว่ามันกระเด็นสองอยู่ค่ะมันก็มีเขามีรุดธรรมดานะคะเพราะว่าปูก็ให้ถูกมาหลายงวดแล้วโบราณนี่ถ้าปล่อยไป3งวดแม่ว่าปู3งวดเขา2งวดเนาะงวดที่ผ่านมารุดนะคะFC บอกให้ฟังกันแบบตรงๆเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะปล่อยเป็น3งวดเขา2งวดติดนะคะงวดที่3มารุดเพราะว่าปูบ่จับตำแหน่งกันที่ว่ามันอยู่น้ำกันนะปูเนาะมันเป็นยังนะคะวันนี้จะเดินงวดนี้เป็นลงเป็นงวดที่4นะคะเบิ่งอีกว่าสิเข้าบ่นะคะสิมาจังได๋ตามสูตรนะคะ FC สิมาจังได๋มักก็จังตามกันนะคะเนาะสูตรโบราณค่ะบนล่างมีผู้ใดจะจับเองก็บ่ว่าไปจับเองได้เนาะปูเดี๋ยวให้ปูเขียนให้เบิ่งนะคะบ่ห่วงสูตรค่ะปูบ่ห่วงนะคะเนาะเอาไปจับเองได้สูตรหาง่ายแต่ว่าจะเดินหรือบ่เดินไว้เรื่องนึงวิธีว่าสิเดินบ่เดินนะคะจะเดินหรือไม่เดินครั้งนึงเด็กเด่นสีโคราชเด่นแล้วหนาวลมหนาวมา2-3 มื้อนะคะ FC บัดนี้ก็มาฝนตกบัดมามื้อนี้ร้อนค่ะเข้าแห้งไข่ปูเป็นไข่อีกแล้วว่า FC ไข่แตกแต่ชะบานั่งอยู่นี่เฮียนปูมออกแล้วค่ะเฮียไหลลิดๆเลยค่ะร้อนค่ะอากาศมันเนาะปูมื้อนี้บ่มีลมเลยค่ะจับจะใส่เด็กเด่นเลยเนาะค่ะเดินบนจับใส่เลขเด่นตัวเก่านี่แหละเด่นตัวนี้แหละเด่นตำแหน่งเก่าเฮาติปูเด่นบนเด่นล่างเด่นบน4 5 6จับใส่บนก่อนงวดที่ผ่านมานะคะ FC เลขปูแห่งว่ารุดทุกสูตรเลยนะปูเนาะเวลาเขาทุกสูตรนะคะบางคนว่าเลขปูมีจักสูตรนะคะเลขปูกับที่ฉบับโลกจะมีอยู่3สูตรน้ำกันนะคะแต่ว่าเวลาเขาคือเขาหมดทุกสูตรงวดที่แล้วรุดทุกสูตรแม่นค่ะงวดที่แล้วรุดทุกสูตรเพราะว่าปูให้ถือมากแต่ว่า10 งวดนะคะ FC มาผ่านนะคะงวดที่แล้วตามต่ออีกนะคะว่าธรรมดาเด้อค่ะ FC เขาเดินยากว่า10 งวดนี่บ่ได้ธรรมดาเด้ค่ะส่วนสิคำนวณได้ถือมา10 งวดติดต่อกันเลขสูตรโบราณจะหลายตัวนะเด้อค่ะครูสูตรโบราณ ค
นี้ปูสิไล่ออกมาเป็นชุดเต็มนะคะ เดี๋ยวจะมาคัดเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมารอเบิ่งว่าปูสิตัดให้เป็นตัวใดนะคะ สนุกตัดเลยสัน ตัดเด่นล่างจะเหลือแค่นะเอาเด่นล่างนักเก้าเด่นล่างแยกล่างเด่นล่าง40 50 91 92 94 96 แยกคนแยกล่างนะคะเอฟซี 97เด่นล่างเด่นล่างบนเหลือ1 4 1 5 4 5 4 6 4 7 4 8 5 8 5 9หาเลขดับมาตัดนี่นะหาเลขมาเลขล่างเนื้อยุทธ4 คู่ ล่างเหลือ4 คู่92มาอีกบุค่ะปู ตัด เหลือ3 คู่เลยเด่นบนไหนล่ะเด่นดับข่อยหาข้อมูลมาที่ตลาดข้อมูลเก่าในละข้อมูลเลขดับยามหาบ่เห็นเลยยามหนึ่งหาเห็นด้วยเลขว่าเลขว่าล้านเลขมันหลายค่ะเลขล้านเนี่ย2 4 7 คู่ค่ะ7 คู่ล่างเหลือแค่นี้ละเดี๋ยวที่ชั้นนี่แหละค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ FC หรือว่าจะไปคัดเองก็ได้นะคะว่าสูตรโบราณเดือนมันหลายตัวค่ะตัดเองก็ได้เด้อค่ะบางทีปูตัดให้นะคะเอาไปคัดไปค้อนเองได้นะคะล่างเด่น96บ่ค่ะปู9 กับ 0แต่ว่าเน้น96บนเน้น48แค่นี้มันบ่คะเน้นไปตามสูตรเลยนะเด่นมันเด่น2 ตัวค่ะเน้นตามสูตรนะคะ FC เด่นมันเด่นโบราณมันเด่น4 กับ 5โบราณกับบนเน้น4 กับ 5นะคะสูตรตามสูตรมันตามสูตรจะเด่น4 กับ 5ตามสูตรค่ะค่ะแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อนะคะเป็นแนวทางนะคะมักชอบนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะบ่มักปล่อยผ่านนะคะปูเน้นให้แล้วเด้อค่ะแต่ผู้ใดอยากซื้อได้เลยบ่ปูบ่ต้องรอบ่ค่ะบ่ต้องรอสรุปบ่ต้องรอสรุปนะคะลงเทื่อเดียวซื้อได้เลยนะคะหาลอตเตอรี่เลยผู้ใดมักค่ะผู้ใดมักนะคะจัดไปเลยนะคะผู้ใดมักก็หาลอตเตอรี่ไว้ลงเทื่อเดียวคั่นเนี่ยค่ะมันหลายสูตร
มีสูตรเขาสูตรรุด แต่ว่างวดที่แล้วมันรุดทุกสูตร งานที่เรารู้สุด พิจารณาเบิ่งหาลอตเตอรี่ไว้เห็นลอตเตอรี่ทำมักถ้าชอบ แคปหน้าจอนะคะมักปูว่าหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะเนาะถือว่าแนวทางสรุปแล้วนะคะมื้อนี้เพิ่งวันที่6อย่าลืมกันเด้อค่ะ ลง ลงเร็วลืมเร็วนะคะเนาะแนวทางของปูนะ ต้อ คะ งสรุปเร็วเพราะว่าเผื่อคนหาลอตเตอรี่คนมักหาลอตเตอรี่ท่าน ค่ะ ปูว่าเพื่อค้นหาลอตเตอรี่ท่านนะคะ เนาะเอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณของคุณปูนะคะ ที่แบ่งปันนะคะ แนวทางนะคะให้ FC แฟนคลับท่านช่องนะคะเลยมีโชคมีลาภทั้งกันนะคะสาธุค่ะปู จ้ะ